เรารู้เรื่องราวอดีตของจักรวาลทฤษฎีบิ๊กแบงที่ทำนายว่ามวลสารเวลาและพื้นที่ทั้งหมดเริ่มต้นจากสถานะที่เล็กและแน่นมากเมื่อประมาณ 14,000 ล้านปีก่อนและเรายังรู้จักจักรวาลในปัจจุบันจากการสังเกตของนักวิทยาศาสตร์ที่พบว่ากาแล็กซีต่างๆกำลังเคลื่อนที่ออกจากกันอย่างรวดเร็วและเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วอนาคตล่ะเรารู้หรือไม่ว่าจักรวาลของเราจะสิ้นสุดอย่างไรนักจักรวาลวิทยามีคำตอบ3ทางเลือกสำหรับคำถามนี้ได้แก่ Big Freeze Big Rip และ Big Crunch เพื่อเข้าใจสถานการณ์ทั้ง3นี้ลองจินตนาการว่าสิ่งของ2ชิ้นแทนกาแล็กซีมีสายยางเส้นสั้นและแน่นดึงให้พวกมันอยู่ใกล้กันนั่นคือแรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วงขณะเดียวกันก็มีตะขอ2ตัวดึงพวกมันออกจากกันนั่นคือแรงผลักที่ทำให้จักรวาลขยายตัวถ้าคุณทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณจะได้ภาพจำลองที่ใกล้เคียงกับจักรวาลจริงผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่าง2แรงที่ตรงข้ามกันนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าจักรวาลจะสิ้นสุดอย่างไรสถานการณ์ Big Freeze คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าแรงที่ดึงวัตถุทั้งสองออกจากกันมีความแรงพอที่จะยืดสายยางจนหมดความยืดหยุ่นการขยายตัวจะไม่สามารถเร่งความเร็วได้อีกต่อไปแต่จักรวาลก็ยังคงขยายตัวอย่างช้าๆต่อไปเรื่อยๆกลุ่มกาแล็กซีจะค่อยๆแยกจากกันวัตถุภายในกาแล็กซีไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์ดาวเคราะห์และระบบสุริยะก็จะเคลื่อนห่างออกจากกันจนในที่สุดกาแล็กซีจะสลายตัวกลายเป็นวัตถุเดียวๆที่ล่องลอยอย่างโดดเดี่ยวในอวกาศอันกว้างใหญ่แสงที่วัตถุเหล่านั้นปล่อยออกมาจะถูกเลื่อนความยาวคลื่นไปทางสีแดงจนกลายเป็นคลื่นยาวที่มีพลังงานต่ำและจางมากส่วนก๊าซที่ปล่อยออกมาก็จะบางจนไม่สามารถรวมตัวเกิดเป็นดาวดวงใหม่ได้จักรวาลจะกลายเป็นที่มืดมิดและเย็นเยือกค่อยๆเข้าใกล้สถานะที่ถูกแช่แข็งซึ่งเรียกกันว่า Big Chill หรือความตายของความร้อนในจักรวาลแต่ถ้าแรงผลักดันนั้นแรงเกินจุดที่ยางมันจะยืดได้จนสายยางมันขาดจริงๆล่ะถ้าการขยายตัวของจักรวาลยังคงเร่งความเร็วต่อไปมันจะสามารถเอาชนะไม่เพียงแค่แรงโน้มถ่วงที่ดึงกาแล็กซีและระบบสุริยะไว้ด้วยกันแต่ยังรวมถึงแรงแม่เหล็กไฟฟ้ารวมถึงแรงนิวเคลียร์อ่อนและแรงนิวเคลียร์เข้มที่ยึดอะตอมและนิวเคลียสไว้ด้วยกันได้ผลลัพธ์คือสสารที่ประกอบเป็นดาวฤกษ์จะแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแม้แต่ธาตุและอนุภาคมูลฐานก็จะถูกทำลายนั่นคือปรากฏการณ์ Big Rip แล้วถ้าเป็นสถานการณ์ที่สายยางไม่ขาดและแรงโน้มถ่วงเอาชนะได้ล่ะนั่นหมายถึงอนาคตที่แรงโน้มถ่วงจะหยุดการขยายตัวของจักรวาลและกลับพามันถอยหลังกาแล็กซีจะเริ่มเร่งรีบเคลื่อนที่เข้าหากันและเมื่อพวกมันรวมตัวกันแรงโน้มถ่วงก็จะแข็งแกร่งขึ้นดาวฤกษ์ต่างๆก็จะพุ่งชนกันอย่างรุนแรงอุณหภูมิจะสูงขึ้นเมื่อพื้นที่ในอวกาศค่อยๆถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆขนาดของจักรวาลจะลดลงอย่างรวดเร็วจนทุกสิ่งถูกบีบอัดเข้าไปในพื้นที่เล็กจิ๋วจนแม้แต่ธาตุและอนุภาคมูลฐานก็ต้องถูกกดอัดรวมกันอย่างแน่นหนาผลลัพธ์คือจักรวาลจะบีบตัวกันจนหนาแน่นร้อนแรงและแคบลงอย่างมหาศาลคล้ายกับสภาพก่อนเกิด Big Bang นั่นคือเหตุการณ์ Big Crunch จุดสสารเล็กจิ๋วนี้จะระเบิดเกิด Big Bang ครั้งใหม่ได้หรือไม่จะเป็นไปได้ไหมที่จักรวาลจะขยายตัวและหดตัวซ้ำๆไปเรื่อยๆทำซ้ำประวัติศาสตร์ทั้งหมดอีกครั้งเหมือนการเด้งกลับไปกลับมาทฤษฎีที่อธิบายจักรวาลแบบนี้เรียกว่า Big Bounceแท้จริงแล้วไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่าจักรวาลได้ผ่านการเด้งกลับกี่ครั้งแล้วหรือจะเกิดขึ้นอีกกี่ครั้งในอนาคตเพราะการเด้งกลับแต่ละครั้งจะลบล้างบันทึกของประวัติศาสตร์จักรวาลก่อนหน้าไปทั้งหมดแล้วใน3สถานการณ์นี้สถานการณ์ไหนคือความจริงคำตอบขึ้นอยู่กับรูปร่างที่แท้จริงของจักรวาลปริมาณพลังงานมืดที่มันมีและการเปลี่ยนแปลงของอัตราการขยายตัวของจักรวาลจากข้อมูลที่เราสังเกตได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเรากำลังมุ่งไปสู่ Big Freeze แต่ข่าวดีคือเรายังมีเวลาราว10ยกกำลัง100 ปีก่อนที่ความหนาวเย็นจะเริ่มมาเยือนดังนั้นยังไม่ต้องรีบเตรียมถุงมือหนาๆกันตอนนี้หรอกไม่พร้อมที่จะกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงใช่ไหมดูวิดีโอเหล่านี้หรือสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อสำรวจเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ปรัชญาและความลึกลับของจักรวาลอย่างต่อเนื่อง